มาดีบรรดาทานพี่น้องชาวลาวที่นับชื่อและครับแขกทั้งหลายข้าพเจ้าสมดีราชีพิธีกรลาวที่วันสาขาลุชนาข้อฟ้าความหักแพงในความย่อมยำทำข่าวมาอย่างบรรดาทานพี่น้องทุกท่านพร้อมเดียวกันนี้ข้าพเจ้ากับข้อฟ้าความหักแพงและกับข้อฟ้าความเข้าใจมาอย่างบรรดาทานที่ได้ให้เกียรติติดตามรับชมลาวทีวีสาขาลุชนาของพวกข้าพเจ้าวันนี้ข้าพเจ้าจะได้นำพาทานไปทัศนศึกษาเกี่ยวกับระบบซ่านของสหรัฐอเมริกาข้อเชิญติดตามเลยนี่มาซะ Good morning Mr. Green Good morning Good morning Oh you come to take the camera for me Oh ยังมองกันนะมองกันตาดีอนาถาพี่น้องชาวลาวที่นับชื่อและทั้งหลายข้าพเจ้าสมดีราชีพิธีกรชีวีลาวลิชนะข้อฟ้าขมกำแพงและยังจำทำข่าวมาอย่างบรรดาทานทุกท่านพร้อมเดียวกันนี้ข้าพเจ้าข้อฟ้าความเข้าใจมาอย่างบรรดาทานทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมชีวีลาวลิชนะของพวกข้าพเจ้าเมื่อนี้ข้าพเจ้าจะได้นำพาทานไปทัศนศึกษาเกี่ยวกับระบบซ่านของประเทศอเมริกาขณะนี้ข้าพเจ้าก็ได้ยืนอยู่ต่อหน้าห้องการของจ่าซ่านวัฒนธรรมเคลือกอคอดเนี่ยในเคสที่19หรือว่า19 JDC เคลือกอคอดพร้อมเดียวกันนี้ก็ได้พบทานกรีนฟอร์จูนทางศาลเพิ่นก็ได้ให้ความสนับสนุนวัฒนธรรมให้ความอำนวยความสะดวกฉะนั้นเพิ่นได้ส่ง2คนให้มาร่วมWhat your name? Please introduce your name, please. My name is Glenn Fortune of the East Baton Rouge Parish Clerk's office. I'm the training director. Okay, thank you. And I'm Martha Basher. I'm with the public information at the Clerk Report. Good morning, Ms. Martha. Good morning, Bobby. Okay. ต่อไปนี้แม่พวกกันเพิ่นจะได้พาพวกเขาไปเลาะหรือว่าไปเยี่ยมยามแต่ละพนักงานว่าพนักงานแต่ละพนักงานเป็นยังไงข้อเสนอติดตามไปเลยเนาะขณะนี้พวกเขาก็ได้มาถึงPublic Service Department เป็นแผนกที่สำคัญอันหนึ่งเพื่อว่าบริการประชาชนอันนี้ข้อเสนอติดตามว่าเขาเห็นอะไรเพิ่นเห็นอะไรได้เนาะข้อเสนอติดตามอันนี้ไม่ได้เซ็นเซอร์โอเควันนี้ท่านก็เพราะว่า Public Service มาขว่าแม่นแผนกบริการประชาชนแผนกบริการประชาชนนี้เพิ่นอำนวยความสะดวกให้บรรดาทานผู้ใดต้องการจะทำการแจ้งงานหมายความว่าจะต้องมาขออนุญาตแจ้งงานในสกุลอนุญาตแจ้งงานนี้แม่นต้องได้รอท่า72 ชั่วโมง We have to wait 72 hour period right Correct ตอนนี้ก่อนทานจะได้แจ้งงานได้ฮั่นหลังจากมาขออนุญาตแจ้งงานนี้แล้วนั้นต้องได้รอ72 ชั่วโมงถ้าหากว่าทานต้องการด่วนแม่นเพิ่นเฮาว่า waive we can waive right ถ้าว่าพวกเขาต้องการด่วนนั้นแม่นข้อยกเว้นได้แต่ว่าจะต้องมีฟอร์มอันนึงขึ้นเมื่อข้อนำผู้พิพากษาหรือว่าโจทย์family court judge right อันนี้แล้วเพิ่นเขาจึงมีสิทธิ์แจ้งงานได้อันนี้นะนอกจากนี้อยู่ในแผนกนี้ยังwe also provide for passport application right That's correct อยู่ในแผนกนี้ฮั่นนอกจากนั้นแล้วเพิ่นยังได้ให้ความสะดวกเกี่ยวกับว่าเฮ็ด passport หรือว่า25บางคนคว้าหรือว่า make copy บัตรสตาร์ทเกิด birth certificate we can issue right we can make copy Passports are processed applications here You want to interpret that I already explained
We are an acceptance agency for the U.S. passport. All applications are processed here and then sent on to the U.S. passport agency. Within a few days after receiving the application, the actual passport will be mailed back to the person that you apply. นะครับเจ้าเดียวเรียกมาเขาว่าคนดำเนินคนยั่วคนเฮ็ดแพทย์ทอดบัตรพันเดียนชื่อพันเดียนให้แก่ประชาชนบริการประชาชนหลังจากที่ว่าได้ส่งคำฮ้องนั้นไปแล้วให้เวลานั้นเพิ่นประมาณที่1 ถึง 2 ทิศเพิ่นจะส่งสู่พาสปอร์ตแค่นั้นไป5ที่อยู่ของทางเอง Now we go research department. Okay. Let's see. I tell you what. Why don't you let him come around here and get a shot of the research center? Okay. You found him? Yeah. แต่ฉะนั้นมันไปได้ดี Welcome to the East Baton Rouge Parish Clerk's Office Research Center. This is a very important part of our office. This is where the public can come in and do personal research in locating property and really a host of other things. In the research center, you can find the owners of property by having an address and or a lot number or a subdivision. The more information you have, the easier it is to find your property. เพราะว่าทางแผนกจัดสรรหรือว่าห้องการจัดสรรของอินเตอร์เน็ตประเทศนี้ยินดีต้อนรับพวกเขาในวันนี้และบทค้นคว้าหรือว่า research department นี้มีความสำคัญหลายเนื่องจากว่าก่อนมาตรฐานท่านจะซื้อเหือนหรือว่าซื้อดินตัวนึงหรือเหตุนั้นจะต้องได้มาค้นคว้ามาจ่อข่าวว่าดินตัวนี้มันของใครก่อนบ่มันหมายความว่าเคลียร์เรียบร้อยแล้วทางทายตัวรอยอยู่ท่านจังจะเสร็จให้ได้มาตรฐานอาจจะได้ยินว่าโครสหรือว่าโครสสปอร์ตอันนี้มันต้องมาสอบคนควาจะได้หมดสกอนแต่ความเดียวกันนั้นทางร้อยหลังจากว่ามาตรฐานได้เซ็นcontract purchase agreement แล้วเนาะหรือว่าเซ็นซื้อค่ากันแล้วนั้นแม้ทางทนายท่านจะต้องได้จ้างหรือว่าให้บุคคลหนึ่งที่ว่าติดตามสอบคนเกี่ยวกับหลักฐานในศาลนี้ว่าดินตัวนี้ท่านหรือว่าเฮือนตัวนี้ท่านบ่ได้เอาไปเชื่อจำผู้ใดบ่หรือว่าแมนข้องผู้ที่จะค้านในเทระบบตัวนี้อันนี้กับตัวนั้นข้อเกิดท่านว่าเรียกว่าท่านต้นเบื้องนั้นเจ้านั้นแมนabstract right abstract Once you get ready to buy a piece of property, you would go to your local realtor in your county, wherever you live, and do a purchase agreement. After having a purchase agreement, you can seek financing, and then when you get ready for the time of closing, your attorney may go, of course, to a title company to have an abstract done, and that is what we have going on over there. Abstracts. They're the ones who actually go out and first do the research on that property. นะครับเจ้าได้ว่าเมื่อกี้นี่แหละว่าก่อนมาตรฐานจะซื้อกันลังหนึ่งหรือว่าซื้อดินตัวหนึ่งนั้นจะต้องได้มาค้นคว้าในสกลว่าดินตัวนี้ท่านมันอยู่บนใดแท้รถนัมเบอร์เท่าใดอยู่ซับดิวิชั่นใดอยู่คุ้มใดแล้วก็ที่อยู่มันตัวใดแท้ครับแน่แล้วเวลานั้นท่านแมนเวลาทานเข้าไปผู้พันกับผู้ต่างหน้าผู้ค่ายเงินวันสนอเป็นนายหน้าผู้ค่ายเงินหรือว่าเรียลเตอร์นั้น
ทางโรเจอร์นั้นจะติดต่อผู้พันไปทายดูรอเยอะทุกคนและทายดูรอเยอะท่านจะส่งเอกสารตัวนั้นท่านเพื่อนั้นทายดูรอเยอะนั้นจะให้อัพเตอร์นั้นเป็นผู้ค้นคว้าว่าตัวนี้นี่มันแจ้งเข้าระบบมีเจ้าของได้บ่หรือบ่ได้จำบ่ได้เอาเงินหรือเอาดินตัวนี้ไปจำแบงก์บ่นี่สำหรับทายดูรอเยอะสำหรับรอเยอะท่านนักพวกเขารู้จักกันท่านว่าคำว่ารอเยอะทั่วไปนั้นมันมีอาจจะเป็นเชื่อว่าลอเยอร์บ่หรือว่าคริมิโนลอเยอร์บ่หรือว่าชายลอเยอร์บ่ส่วนมากแล้วฮั่นสำหรับค่าดินค่าเขื่อนนี่จะแม่นชายลอเยอร์เท่านั้นเป็นผู้เช่นใดแต่สำคัญที่ว่าเขื่อนชานนี้เป็นข้องใหญ่และมีราคาสูงแต่ว่าบ่มีไทยรูปทั่วลำดับthe house and the land we don't have the title we don't have the title only the car have the title Once a piece of property has been acquired, and if there's a mortgage that has been paid off, then that mortgage will need to be brought, that cancel mortgage will need to be brought to your local parish or county clerk of court to have that mortgage canceled and erased from the records. For example, if someone buy property or the house and they already pay off the mortgage, but they never cancel the mortgage, and what happened? Once the mortgage has been canceled, again, the person, it could be the lender or it may be up to the homeowner to bring down that paid mortgage, bring it to the local county clerk or parish clerk, in our case, to bring it to them. They'll verify that it's been paid off and then physically mark it and have it marked in the records as to where it's been paid. ตามธรรมดาแล้วภายหลังที่ว่าทานจ่ายค่าเงินและค่าดินทั้งหมดแล้วนั้นจะต้องได้ไปแคนเซิลนะแคนเซิลมอร์เกจหมายความว่าปิดธนาคารตัวนั้นหรือว่าปิดข่าวตัวนั้น My question is if someone already pay off the house or the land but they don't cancel what happened? Well, if they do not cancel that mortgage, when others come and do title research, that mortgage will still show outstanding. It will still show as a debt being owed. So it is very important to follow up once you have paid it off to make sure that it's canceled in the public records. หมายถึงว่าภายหลังที่ทานจ่ายหมดแล้วนั้นมีความสำคัญที่สุดทานจะต้องติดตามว่าจะต้องมาแคนเซิลมอร์เกจก่อนถ้าว่าเฮาบ่แคนเซิลมอร์เกจนั้นหมายความว่าถ้าว่าทานต้องการจะขายเวลานั้นเขาเจ้าบางคนว่าก่อนเขาเจ้าก่อนผู้ซื้อผู้อื่นจะซื้อต่อหันเขาเจ้าว่าเบิ่งว่ามอร์เกจตัวนี้บ่ทันแคนเซิลเชื่ออันนั้นก็ต้องมีปัญหาดังนั้นฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่สำคัญจะต้องในแคนเซิลมอร์เกจก่อนภายหลังที่ว่าจ่ายแล้วก็เข้าใจต่อไปเขาจะได้ไปเบิ่งมาหลังจากเขาซื้อแล้วเขาจะไปวันไหนวันนี้เนาะ Maybe the better out. It'll turn off automatically. Really? But they look like you need some help, sir. Oh, we can look it up. We can plug your name. I'm actually doing a spreadsheet right now with all the associations, different people, different LLCs. This is our recording department. In our parish, this is where we bring the cancellation of those mortgage notes. Who's associated with them? Recording,
cancellation of notes, chattel mortgages, and notarial acts. It is very, very, very important whenever you pay off your land or your house that you bring it to the recording department in your county where you live. It is up to you to look behind to make sure that it is paid off. ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดภายหลังที่ว่าทานได้จ่ายเบี้ยเหือนนั้นหรือว่าที่ดินนั้นหมดแล้วต้องได้มาแจ้งเป็นข้อนี้ก็ได้แพร่กันเป็นข้อหนึ่งนี้ว่าเหือนนั้นได้เที่ยวแล้วจ่ายหมดแล้วแค่นั้นมินิสตาร์ทเป็นactivity Yeah, I think you have 3.1 New Orleans. That's correct. Whenever you purchase a piece of property and you can record your purchase agreements, or you can also, of course, record the actual sale when you first buy it. You would bring that document to the recording department as well. Normally, the closing attorney will make sure that it's recorded as well. But you can come at any time to your county clerk of court or your parish clerk of court to take a look to make sure that that document has been recorded. ภายหลังที่ทานนะครับเจ้าได้ว่ามาแล้วว่าภายหลังที่ว่าทานได้ซื้อเงินหรือว่าซื้อดินแล้วนั้นแมนทางปกติแล้วแมนรอยอยู่ไทยดูรอยอยู่หันจะผู้พลูดราคาได้เงินว่าพลูดที่ก่อนหลังจากเข้าไปแล้วทางทนายต้องได้เอาเอกสารการซื้อเงินค่าสารนั้นมาลงทะเบียนอยู่ในข้อนี้ดังนั้นเพื่อความกระจ่างแจ้งกันว่าทางทนายนั้นได้เห็นแล้วหรือบอกดังนั้นทานเองจะมีสิทธิ์ว่าจะเข้ามากวดกาเบิ่งมาเช็คเบิ่งว่าทะเบียนเอกสารการซื้อเหือนซื้อดินของทานนั้นได้ทะเบียนเรียบร้อยหรือบอกอันนี้เป็นที่สำคัญต่อไปคือว่าหลังจากที่ทะเบียนแล้วเป็นยังไง move to indexing. Okay. I'm going to move now to data indexing. Did you show them pictures? But see, they will if they would if they see they. Here. Clear too, but You see? That's it right here. That means you're working on that. Okay, welcome to our data indexing department. In this department is where we make the documents public record. We will go in and key in all of the names that are on that sale that you recorded, and this is where it really becomes that public record. In data indexing, they will index all the names of the buyer and the seller, and they will also index the property, your physical or legal description of the property. อาจจะว่าภายหลังที่ทานได้ซื้อเหือนแล้วอันเอามาลงทะเบียนอยู่ในข้อดิ่งแล้วและทางข้อดิ่งนั้นจะส่งมาให้ทางแผนกindexing มาถึงว่าแม่นที่เอกสารนั้นเข้าไปหลังจากเพิ่นได้ส่งสำนวนมาให้แล้วทางนี้จะไม่ได้ตีเข้าไปเป็นต้นว่าซื้อผู้ซื้อหรือผู้ขายแม่นนั่นแผนกนี้ประเทศจัดมาจัดไปclear. Now we move to talk about the silver, family, and probate cases. Okay, now we go to suit accounting. How about it? Thank you, Hannah. Thank you, Vanessa. There, man. I've been here so long, I know where all the outlets is. This is where all of our civil, family, and probate suits are filed. There's a lot that goes on in this department. Again, covering your civil, family, and probate proceedings. ก็แผนกนี้แมนนะสุดเขานี่เรียกว่าแผนกบัญชีแมนทับเอาเรียกว่าแมนแผนก
ที่ว่ารับการฟ้องรับการฟ้องว่ารับการฟ้องเป็นต้นว่าแผนกแพงและก็ครอบครัวเชื่อว่า family ครอบครัวและพินัยกรรมว่าต่างๆนี้หลังจากว่าทนายท่านสมมุติว่าท่านมีอุบัติเหตุรถอุบัติเหตุแล้วเวลานั้นท่านที่เก็บเป็นเวลารถอุบัติเหตุแล้วท่านไปหาทนายจะเก็บกับเอาหลักฐานเอกสารต่างๆเป็นต้นมาส่งทางของหมอบ่เรียบร้อยแล้วตามธรรมดาแล้วนักเชี่ยวตัวนั้นเรื่องในกรณีที่ว่ารถทำกันนั้น 90% แมนจะบริขึ้นศาลถ้าหากว่ากายปีหนึ่งไปแล้วนั้นก่อนที่ฮอดปีหนึ่งมันมีอายุความด้วยนั้นได้ปีหนึ่งระหว่างทนายฝ่ายผิดฝ่ายชึกนั้นจะว่ากันเชื่อจนมากนั้นเพิ่นจะตกลงกันก่อนขึ้นศาลถ้าหากว่าใกล้จะถึงปีมาแล้วฮั่นเพื่อว่าบ่ให้อนันดาลดอายุความนั้นทางคณะความต้องได้มายื่นการฟ้องสู่ทางเทียนนิ้วไปแล้วเวลานั้นทนายมายื่นการฟ้องนี่นะทางพวกคนนี้ได้ใช้ว่าคดีนัมเบอร์เท่าไรนี่มันจัดเรียบร้อยหมดตัวนี้เนาะแม่นเตรียมส่งขึ้นศาลถ้าว่าบ่รู้กันฉะนั้นต่อไปนี้พวกเราจะได้ไปเบิ่งอยู่ห้องอยู่แผนกแพงอะไรกับแผนกครอบครัวเอาคนเข้าไปก็เสร็จตามนั้นเนาะ Welcome to our family processing department. In this department, we process quite a few different kinds of documents. In this department, we will handle child support cases, divorces, annulments, and paternity cases. So a lot goes on here. This department, along with our suit accounting department, really go together hand in hand. In your county, they will have something similar to this department. They will have a suit accounting department and possibly a family processing department. อันนี้ในแผนกครอบครัววัฒนธรรมหรือว่า family processing แผนกครอบครัวแต่แผนกนี้เป็นเห็นได้สมมติว่าทานกับเมียทานนั้นบอกเข้าใจกันต้องการปาหากันแล้วเวลานั้นทานต้องเข้าไปหารอยเยอะฮันจะมายืนการฟ้องอยู่ชุดข้าวในเมื่อกี้นี้แล้วเพิ่นจะส่งมาหาทางแฟมิลี่โปรเซสซิ่งนี้อยู่ภายในครอบครัวนี้แล้วเวลานั้นกับภายในครอบครัวนี้จะส่งขึ้นทางผู้ชาติเช่นโปรเซสสู่เป็นผู้เจอ Exactly. After papers are processed here, for an individual to be served to show that they have been sued, we'll generally send those papers to the sheriff's office, and then the sheriff will go and execute the service. ถ้าว่าหลังจากที่ว่าทนายท่านได้มายื่นการฟ้องแล้วเวลาเพิ่นได้รับแล้วเพิ่นที่เขานั่นเองดูแลเรียบร้อยแล้วเพิ่นจะต้องได้ส่งไปหาเชฟหรือทางเจ้าหน้าที่จะต้องได้ไปแจ้งต่อว่าผู้บ่ได้เมียที่ถึงว่าต้องการประหารกันนั้นอันนี้ในกรณีสมมุติว่าตามธรรมดาแล้วเคสต่างๆหรือว่าคดีต่างๆนั้นมันจะต้องแม่นรอเยอเป็นผู้กำกับเป็นผู้ฟ้องแต่ในกรณีtalk about the sample case ในกรณีจึงว่าเป็นคดีง่ายๆต้องง่ายๆยกตัวอย่างว่าผู้กับเมียนั้นต้องการต่างฝ่ายต่างบ่เข้าใจกันนะยินดีว่าที่จะปะห้างกันแล้วแมนท่านเองท่านเป็นทนายต่างชายแดนได้หมายความว่าท่านนั้นเข้าไปเครือพอดอยู่ในข่าวดีของพวกท่านนั้นสำหรับอยู่บัตรรูปนี่แล้วเป็นเมืองฝรั่งแต่เก่าเป็นห้องว่าเป็นปารีสแต่ว่าอยู่ต่างรัฐนอกจากวิทยาแล้วให้เป็นห้องว่าเป็นข้าวนี่ข้าวที่ท่านเข้าไปข้าวที่นั้นแล้วหรือท่านเข้าไปซ่อห้าแผนกfamily processing นี่แล้วไปข้อเอาตัวอย่างว่าdivorce case นี่
เป็นแชมพูเป็นแบบง่ายๆวันซะแล้วทานแทนที่ว่าทานจะใส่ทนายฮั่นเป็นทานเป็นทนายต่างทานเองเป็นห้องว่า improper person right improper person improper person เนี่ยมันก็ทานสามารถเฮ็ดได้กันตัวนั้นวันนั้นนะถ้าว่าเป็นเรียกที่ง่ายๆถ้าว่าช่องไฟนั้นจบลงกันแล้ว However, if you file a suit improper person, meaning that you'll be representing yourself, it is a delicate process. It is a process by which you would have to file the suit, draft the suit, file the suit, and follow up on any pleadings that you have to file. So it is a very difficult process. Not easy. You may even have to have some legal background to do so. But it is your right as a citizen of the U.S. if you wanted to file improper person. นั่นท่านเล่นฟอร์จูนคนใดบอกว่าถ้าว่าทานเป็นทนายทานเองท่านมันจะเป็นความยุ่งยากพอสมควรที่ทานจะต้องมีรอแบ็กกราวด์นิดนึงสักคนถ้าท่านรู้จักว่ากฎหมายนิดนึงสักคนแล้วมันทานสามารถเห็นได้ความจริงแล้วท่านเป็นว่าเพราะว่าควรไป500เยอะดีกว่าเดี๋ยว now we move to civil processing Business process. We take it down first, no? Take it down first before we can see. Someday I'm gonna get up and move. Stay down for two moves. Yeah. Let's look at the pretty girl. Get a camera. Yes. Stand here, okay? All right, there we go. Excellent. Thanks There we a go. lot, Someday. All right. Okay. All right, Robert. Welcome to our Civil Processing Department. Civil Processing Department goes hand in hand also with our Suit Accounting Department. On this side are your civil and probate matters. อันนี้ในขณะนี้พวกเขาได้มาทัศนศึกษาอยู่แผนกแพงแผนกแพงดังที่พวกเขาได้บอกไปแล้วนั้นว่าพวกเขาทนายท่านจะไปยืนการฟ้องอยู่สุดเขานี่หลังจากสุดเขานี่ท่านทับการฟ้องจากทนายแล้วทนายทางแผนกนั้นจะส่งมาหาทางแผนกแพงนี้แผนกแพงจะมาตีเอกสารต่างๆว่าผู้ใดเป็นโจทย์ผู้ใดเป็นจำเลยนั้นอยู่ในเอกสารอะไรเพื่อว่าหมายความว่าแม่นหลักฐานของแต่ละอย่างท่านเข้ามาในเข้าในคอมพิวเตอร์วันนี้ I have a question Ms. Daniel can you explain to me about how the process We file the petition, Right, and then we get it in our department, and we process it. We type up the paperwork to go along with the petition. We issue the citations or subpoena forms or whatever forms we need to go along with that legal pleading, and they send on up to the sheriff's office. หมายความว่าทางพนักงานฟ้องห้องการจัดสรรในแผนกแพงนี้ในเมื่อเพิ่นได้รับนั้นแล้วเพิ่นก็ได้มาเรียบเรียงเบิ่งว่ามีเอกสารตัวใดที่เกี่ยวข้องหรือว่าตามธรรมดาแล้วท่านทางโจทย์จะต้องได้แจ้งให้จำเลยรู้จักว่าแม่นข้าพเจ้าฟ้องทานหรือว่าส่งหนังสือเพราะว่าทานคือข้าพเจ้าฟ้องหรือว่าทานคือผู้นั้นฟ้องแล้วและตัวนั้นท่านแม่นทางห้องการจัดสรรแผนกแพงนี้จะส่งเอกสารนั้นไปให้ทางชิริฟทางเจ้าหน้าที่จะส่งให้นอกจากนั้นมันก็ยังมีหลายขั้นตอนฉะนั้นแม่นทางนี้เป็นผู้รับผิดชอบแสดงว่าในเรื่องศาลอยู่ในอเมริกาแล้วฮันแมนห้องการจัดสรรนี้เป็นบทที่สำคัญที่สุดเพราะว่าทางศาลมีตลอด5จำกัดสิ้นเท่านั้นเรื่องเอกสารต่างๆเนี่ยแม่นทางห้องการจัดสรรนี้เป็นผู้เฮ็ดหมดเนี่ยเป็นผู้ดำเนินแต่ละขั้นตอน I talk to them about the importance of the clerk of court office. It's very, very important. In our country over there, that the court, and they have president of court, and the judge, and attorney, district attorney. They do at one time. And all at one time. All on the same place. But แต่ว่าอยู่อเมริกานี่ให้มันเป็นประเทศใหญ่กว้างใหญ่และกฎหมายฉะนั้น
ทุกอย่างท่านแม่นจะต้องโปรเซสหรือว่าต้องเฮ็ดจากแผนกของการจัดสรรก่อนดังนั้นบางครั้งนี้ครับเจ้าin the meantime I would like to express my special thanks to Mr. Wellmore who allowed me to make the film today for our community. Awesome. Okay, now we go to public service. No. The public service and family violence and adoption. Okay. And civil suit record. Okay. All right. อาจารย์พวกเขาจะได้ไปเบิ่งไล่บอลจึงก็เชิญท่านติดตามไปเนาะ Okay, you're welcome. พวกเขาได้มากับแม่ไม่ตัวแม่แผนกที่เก็บเอกสารของแผนกแพงอยู่ห้องนั้นตัวนั้นแล้วก็มีให้แมนมอร์เกจดีพาร์ตเมนต์แมนเวลาทานชื่อเหือนค่าสารนั้นทานบริจาคส่วนประกันเนาะเวลาทานใจเทละน้อยขนาดก็ว่าเป็นห้องว่าพัฒนาเป็นตัวแต่ในนอกเพราะว่าใจพรประกันนะเวลาทานใจพรนั้นไฟแนนซ์มันสร้างกิจของไฟแนนซ์นั้นแม่นเวลาแค่ช่วงก็ต้องมาแค่เวลาท่านแค่ช่วงเรื่องนั้นจะมาต้องมาแจ้งกับพวกนี้พวกห้องการนะดู forward in time Yes. เพราะว่ามีพวกที่ใจนะท่านพี่น้องที่เคารพแล้วกันนะครับเชื่อทั้งหลายขณะนี้พวกเอาได้มาชัดศึกษาเรียกว่ามาเบิ่งแผนกเก็บเอกสารไฟแพงและทางครอบครัวนั้นไม่อยู่ข้างอยู่ทางเบื้องหลังเบื้องต่อไปเนาะ and what shall record do Well, first of all, welcome. This is our civil suit records. This is where the records are housed on their way to going to trial. So they're actually stored, kept here, preparing for trial. So upstairs, remember, we saw where suit accounting, where the suits were made, and this is where the suits are actually housed, being ready to go to court. Anyone can view or make copies of the records at request. หมายถึงว่านางผู้รู้อยู่แล้วว่าเวลาทนายมีการฟ้องไปชุดaccountingจะส่งไปshare processing หมายความแผนกแพงที่ดำเนินแผนกแพงหลังจากนั้นแล้วเนี่ยมันส่งเอกสารทั้งหมดหรือว่าสำนวนการฟ้องนั้นทางบริษัทเห็นทั้งหมดนั้นดูเรียนกว่านั้นแมนสำนวนการฟ้องทั้งหมดแมนเตรียมที่จะส่งขึ้นไปห้องการพิพากษาเรียกว่าเจิดเพิ่นหรือว่าคอร์ดรูมเพิ่นเวลาเพิ่นต้องการแต่ว่าcivil and family probate is not connect or connect to the office. Okay, good question. Civil, of course, has its own court system. Family has its own court system. They have their own judges. Our civil have their own judges. Now, our probate cases, which involve principally deceased person and their properties that they may leave to the heirs, that's actually heard in our civil court. หมายถึงว่าทางแผนกแพงและก็ทางแผนกครอบครัวหันหมายความพวกเพิ่นหันมีศาสตร์เฉพาะศาสตร์เฉพาะมันห้องว่า family court แล้วก็ civil court อยู่ในห้องการเรียกว่าห้องการพิพากษาเรียกว่าห้องศาลแท้นั้นจะมีผู้พิพากษาเจิดแล้วก็ minute clerk แล้วก็ law clerk อันนั้นแม่นพวกเขานี้เตรียมเอกสารในเวลาเพื่อต้องการจะสิ้นเวลาใดในวันพวกเขานี้ส่งไปวันการทางคะแนนนี้ส่งไป Now my question is the civil case is not go to DA office, right? It's separated. Not go through our office? No, DA office. DA's office. DA. No, the civil cases are processed and will only go through our civil judges.
there is no prosecutor involved with civil cases. It is strictly where one person is suing another or one company suing a person, all the different ways. But both are represented by lawyers. And so the lawyers litigate the case before a civil judge. สิ่งที่สำคัญที่พวกเขาควรรู้นั่นก็คือว่าสำหรับว่าคดีแพ่งหรือคดีอาญามันแตกต่างกันหลายคดีแพ่งกับคดีครอบครัวนั่นแม่นบ่ได้ผ่านถึงแผนกตุลาการและอัยการมันบ่ได้ผ่านเข้าไปหาอัยการและตุลาการทุกส่วนบ่แม่นตัวนี้นี่หมายถึงว่าทนายทั้งสองฝ่ายนั้นจะตกลงกันก่อนจะไปฮอดศาลหรือบางเทื่อก็ตกกันที่ศาลอันนี้หมายความว่าแม่นบ่ได้ผ่านบ่ได้ผ่านแผนกตุลาการและบ่ได้ผ่านทางแผนกอัยการตัวนี้หมายความว่าแม่ผู้พิพากษาของศาลหรือว่าเจ้านั้นมีสิทธิ์ตัดสินว่าคดีนี้มันบ่ได้แพ้บ่ได้ชนะหรือว่าจะให้จ่ายเท่าใดหรือให้จังได๋อันนี้แม่นผู้พิพากษาหรือว่าเจ้านั้นกับทนายของสองฝ่ายทนายทางโจทก์และทนายจำเลยเป็นตกลงกันตอนนั้นแล้วจึงมีการตัดสินอยู่ในศาลอันนี้มันต่างกันอยู่บ่ฮะต่อไปก็เชิญไปแผนกอาญาบาดนี่ we go to criminal record เราจะได้ไปศึกษาเรื่องคดีอาญาบาดคดีอาญาคดีอาญาเพราะว่าcriminal record หรือว่า criminal department อันนี้คนเห็นอะไรเนี่ยอันนี้ก็เชิญเข้าไปเมื่อนำกันทางไหนเนาะก็เชิญตามมาเลยIt looks like he was sentenced to pay court costs and Welcome to our criminal records I'm not department. sure what that is. Our criminal records department processes all criminal records in for our parish. In your county, wherever you live, there is also a criminal records area in your local county clerk of court's office. In the criminal records department, they manage and maintain all the criminal records until it goes to trial. Yeah, I have 11-. มันบอกว่าที่ต้อนรับเข้าสู่แผนกอาญาอันนี้แผนกอาญาแล้วแผนกอาญานี้อยู่ห้องการจัดการของแต่ละเขตที่ทานอยู่นั้นแม่นมันก็มีเช่นกันตัวนี้เมื่อเวลาเจ้าหน้าที่ไปพบคดีตัวนั้นแล้วคดีนั้นเป็นส่งเข้าไปหาที่เอาพิจารณาไว้ก่อนเป็นส่งไปหาตุลาการตัวนั้นแล้วก็ยังส่งทั้งหมดเข้ามาในนี้ Now normally when the police arrest somebody the police send the record to the office right Well, actually, yeah, what they'll do, the police, whenever they arrest somebody, they will, of course, write up the things of what they believe happened at the crime, and then the DA's office will examine what they've written up in their report, and if they decide to bring criminal charges, they will file what they call a bill of information. then you send to here right And that bill of information really starts the criminal proceeding to try to prosecute that person based on what they believe as the laws that have been broken. มาตรฐานที่กรมการแพงภายหลังที่มีวัดเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พบเห็นคนหายหรือผู้ใดผู้หนึ่งเห็นในบ้านเมืองแต่ท่านอาญาแล้วนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องได้ให้ติเกตมาต่อแก่หรือว่าทุกพยาว่านี่กรณีจังว่าเป็น traffic man เจ้าล่วงกฎจราจรตัวอย่างข้างนอกในเมื่อท่านละเมิดกฎจราจรแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจจะให้ติเกตกับทานและเวลานั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะส่งติเกตเข้าไปยังห้องการแผนกตุลาการอันนี้อยู่ในแผนกอาญานี้อยู่ทางล่างต่อไปให้แม่นเป็นห้องว่า traffic division วันนี้ยกตัวอย่างว่าสมมุติว่าตำรวจเห็นผู้ใดผู้หนึ่งจ
กำลังมากเงินหรือบุกเงินบุกเข้าเงินทั้งใดทั้งหนึ่งบ่หรือว่ามีผู้ใดผู้หนึ่งไปแจ้งว่าเดี๋ยวนี้มีคนหายเข้ามาเขตบ้านค่อยบ่หรือว่าอะไรเกี่ยวแก่กับว่าการกระทำผิดทางอาญานั้นแม้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปพบเห็นแล้วติดตามคดีนั้นและตำรวจนั้นจะต้องส่งเอกสารนั้นส่งรีพอร์ตนั้นไปให้ทางตุลาการหรือว่าพห้องว่าอยู่นี่พห้องดีออฟฟิศแล้วทางดีออฟฟิศนั้นมาศึกษาเบิ่งว่าคดีตัวนี้มันสมควรจะเป็นอะไรบ่แล้วจังออกหมายจับไปจับผู้กระทำผิดนั้นหลังจากนั้นเพิ่นยังส่งเพิ่นจะศึกษาว่าตัวนั้นมันเป็นคดีแบบใดเบาบ่ได้หนักทำใดจะเป็นละหุโทษบ่หรือว่าเป็นตัวสั้นโทษบ่อันนี้ก็สุดแล้วตั้งแต่กรณีของคดีจะขึ้นอันนั้นหลังจากทางเยี่ยมเพิ่นรับนั้นเรียบร้อยแล้วเพิ่นยังส่งเอกสารขนาดนั้นเข้ามาหาทางแผนกอาญาของการจัดการนี่อาเช่นthat after the police ประธานพี่น้องที่เคารพได้รับอย่างไรขณะนี้ก็ได้รับประทานสัตว์ศึกษาเบิ่งแฟมิลี่เวลแลนด์มาถึงว่าระหว่างการผิดเชี่ยงกันในครอบครัวยกตัวอย่างว่าพวกเมียหรือว่าบอยแฟนด์เกิร์ลเฟนด์เข้าใจกันอันนี้แม่นถ้าว่าบอยแฟนด์หรือเกิร์ลเฟนด์เข้าใจกันเนาะผิดเชี่ยงกันแล้วกับพวกเมียบ่ถึกกันผิดเชี่ยงกันอันนี้แม่นจะต้องได้มาแจ้งหรือว่ารายงานต่อแผนกการFamily Violence มาถึงว่าครอบครัวบ่เข้าใจกันหมดซะเนาะและทางฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชาย What the time is the lady, right? Lady side can file a restraint order. That's correct. Person, it doesn't matter if it's a lady or a man, they can seek what they call a restraining order. If where couples have found themselves where they cannot get along and or the potential of violence exists, but then if the other person feels threatened, yes, they can seek a protective restraining order. And this order has to be presented to the court systems, and if the order is granted by the judge, then the judge will sign the restraining order, thereby restricting the other party from coming around that other person. หมายความว่าในกรณีที่มีครอบครัวและคนหนึ่งหรือว่าพ่อและเมียหรือว่าบอยแฟนด์เกิร์ลเฟนด์นั้นบ่เข้าใจกันเป็นการผิดเที่ยงกันแล้วแม่ท่านมีสิทธิ์เข้ามาแจ้งตอนนี้คือว่าข้อหนังสือยังอยู่จากทางศาลทางคุณศาลหรือว่าเชิญคนเห็นหนังสือป้องกันในทานว่าผู้นั้นบ่มีสิทธิ์เข้ามาใกล้กันทานหรือว่าบ่มีสิทธิ์เข้าเงินทานอันนี้เป็นป้องกันทางคุณเรียกร้อง adoption right yeah okay can you just explain adoption This is our adoptions department. These adoptions are persons that are underage. There are really two kinds of adoptions that can be done. One, of course, for persons under the age of 18. They're called minors. And, of course, the persons over the age of 18, they're called majors. Principally what's handled in here are the persons that are been adopted that are minors. And an attorney is always involved to help in the adoption procedure. อันนี้ในขณะนี้แม่พวกเขาได้มาเยี่ยมยามเรื่องวัฒนธรรมเกี่ยวกับadoption หมายความว่าเอาลูกมาเลี้ยงหรือว่าทานบ่มีลูกทานต้องการจะได้ลูกมาเลี้ยงแต่ว่าทานนั่นจะได้ลูกเลี้ยงมาเนาะจะได้ลูกถ้าไม่มีลูกห้องว่าแม่เอาลูกมาเลี้ยงก่อนจะเอาลูกมาเลี้ยงมันต้องมีเอกสารยังเรียนแผนกทุกแม่จะต้องเป็นทนายเป็นผู้เงินคำเสนอนี้หรือว่าเงินการฟ้องอันนี้วันนั้นเนาะก็ไปหาคุณชาติคุณจะก็เด็กร้อยอยู่ฝ่ายthe law Right? The law. So no one can come at any time to just arbitrarily look. They have to have an order from the court authorizing them to view any records. So all of these records are sealed records. แผนก
ครับบางครับว่าให้ลูกเลี้ยงก็หรือว่าเอาลูกเลี้ยงขนาดเอาลูกคุณมาเลี้ยงฮะของ adoption นี้เป็นประเด็นสำคัญที่สุดบ่เปิดเผยต่อสังคมหมายถึงว่าผู้ใดจะจ้างเข้ามาข้อเบิ่งว่าคดีตัวนี้บ่แม่นคดีเนาะขอโทษว่ายกตัวอย่างว่าผู้นี้จะเสนอเอาผู้นี้มาเลี้ยงแล้วผู้อื่นจะมาข้อเบิ่งว่าโอ้นะเขาจะข้อเบิ่งว่าป้าเขาบอกลุงเขาบอกปู่เขาบอกน้องเขาน้องเขาบอกว่าจะข้อผู้นี้มาเลี้ยงท่านจะข้อเบิ่งอันนี้มันบ่ได้เด็ดขาดตัวนี้เป็นหลักที่สุดตัวนี้โอเคเข้าใจน่ามีตัวผู้This is our MIS department, where our management information system. This is really like the heartbeat of the clerk's office for all of our electronic needs. We maintain all the servers for all the computers down in this department. And this is an area of Mr. Somby's specialty, and he's going to tell you a little bit more. ประธานที่เคารพในอย่างไรขณะนี้ทานได้เข้ามาจุดศูนย์กลางใหญ่ของเอกสารต่างๆข้างนอกเป็นห้องว่า information ทั้งที่ทานเห็นอยู่นี้แล้วมันคือว่าอันนี้เป็นห้องว่า network หรือว่า server network แล้วทานเห็นสายต่างๆต่อขึ้นเหมือนนั้นของโบสถ์ที่บนต่างบรรดาทานจะเกี่ยวเห็นแต่ละอยู่แต่ละแผนกการนั้นจะมีคอมพิวเตอร์ตั้งอยู่ในหน้าที่ของคนทุกวันนั้นทั้งหมดมีอยู่450มีคอมพิวเตอร์อยู่450หน่วย We have 450 PC around the clock มีอยู่450หน่วยก็ใช้แนวเรื่องที่มันสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้อยู่นี่มันจะมี Windows Server สำหรับว่าเป็นอีเมลบ่หรือว่าที่เป็นเดต้าเบสนี้สำหรับว่าล็อกอินทูเน็ตเวิร์คเซิร์ฟเวอร์แล้วต่อจากนั้นมาแม่นMobile Server Mobile Serverนี่ก็คือto deploy application to use laptop ก็ว่านอกจากหลังจากที่ว่า Windows Server หันเฮ็ดให้กันคอมพิวเตอร์นั้นสามารถเฮ็ดเวียกได้แล้วเวลานั้นจะมันล็อกอินทูMobile Server หันจะสามารถให้ทานเฮ็ดเวียกได้ว่าผู้ใดจะเฮ็ดเวียกอยู่ในเอเรียใดยกตัวอย่างว่าตัวนี้แม่นเว็บ processing บ่อันนี้แม่นเกี่ยวกับว่าคือเรื่องต่างบ่นอกจากนั้นพวกเขาอย่างได้ติดต่อหมายความว่าต่อสายนี้ขึ้นฮอด10ชั้นเพราะว่าสร้างแต่ละบอนแต่ละแห่งจนว่าจะเป็นสร้างแพงสร้างหญ้าหรือว่าสร้างครอบครัวจนมีครอบแม่นตัวมาใช้ในซุ่นอันนี้กระโจนซุ่นกลางนั้นหัวจักหลักแรงหัวจักพวกบอนเกี่ยวกับสร้างห้องสร้างในเขตที่เก่าว่าทั้งนอกอันนี้มันแต่ละสั้นนั้นพวกเขาจะได้ต่อกันขึ้นเหนือพวกจะต่อขึ้นไปนี่มันตัวได้สวิตช์นี่ต้องสวิตช์ออกจากนี้จะไป5ชั้น1แมนโดยไฟวอลชิปเป็นห้องว่ามันใส่ใหญ่แก้วก็จากนี้เข้าไป5สวิตช์อยู่แต่ละชั้นแล้วแต่ละชั้นนั้นมันจะมีสวิตช์นี่จึงบางแล้วแต่กรณีว่าชั้นนั้นมีคอมพิวเตอร์นั่นแหละประเด็นบางทีก็มีสวิตช์ในหัวชอบด้วยชั้นด้วยเพื่อสวิตช์นั้นจะแยกย้ายไป5คอมพิวเตอร์แต่ละหน่วยวันนี้ตัวชั้นV1 แล้วก็V2 แล้วก็V1 แล้วก็ first floor แล้วก็6 floor 7 floor 8 floor 9 floor 10 floor หมายถึงว่าแต่ละชั้นพวกเขามีอยู่สำหรับพนักงานผู้สร้างนี่มีอยู่V1 แล้วก็ชั้น1แล้วก็ชั้น6แมนฟิโนคอร์ดชั้น7แมนชิวคอร์ดชั้น8ชิวคอร์ดชั้น9ฮันแมนเฟมิคอร์ดชั้น10ฮันแมนเทรฟิคอร์ดพวกทั้งหมดนั้นแมนเอกสารทุกอย่างมันพวกเขาติดต่อกันหมดอันนี้ข้าพเจ้าจะ
เห็นท่านประธานบอกว่านอกจากกันเอกสารนี้แล้วหั่นบรรดาพวกแบ็คกราวด์เช็คพวกที่อยู่ข้างนอกเป็นต้นว่าพวกกันเพิ่นสืบประวัติเบื้องหลังของคนบ่หรือว่าทนายบ่หรือว่าพวกกันค่ายเอกสารวิลเตอร์พวกรอยพวกกันแบ็คกราวด์เช็คนั้นยังสามารถใช้โทรศัพท์หรือว่าใช้คอมพิวเตอร์ของห้องการคนนั้นเข้ามาพัวพันเข้ามาตรวจกล่าวเบิ่งเอกสารต่างๆอยู่ในสร้างเช่นของได้อยู่ช่องยางตัวตัวนี้ฮะเป็นห้องแบงค์มินิคอมพิวเตอร์นี่มันเก็บกรรมจะเฉพาะมองเป็นด้วยเกิดโนแลนด้วยเกิดบัดนี้อันนี้ขัดจะบอกแล้วแม่น่ะห้องการดูที่ทำงานของข้าพเจ้าเนาะข้าพเจ้าได้เห็นเรื่องงานตัวนี้ภายหลังที่ข้าพเจ้าได้สัญชาติข้าพเจ้ามาอเมริกาในปี1983และ1989ข้าพเจ้าได้สัญชาติและข้าพเจ้าก็ได้เห็นเรื่องอยู่ห้องการตัวนี้จะขึ้นมาตัวปีนี้เป็นแค่this year my 18 year 18 years. 18 year. Congratulations. Thank you, sir. Thank you very much. Now, do you want to see the voting process? Yeah, now we go to voting process. ปัจจุบันรับต่อไปในพวกเราไปศึกษาเบิ่งเกี่ยวกับว่าการเลือกตั้งประเทศกันอะไรอันนั้นก็เสประธานเทียบตามประชุมเข้าไปประธานพ่อแม่พี่น้องที่เคารพในแผนท่านพี่น้องที่เคารพที่ในทั้งหลายเมื่อนี้พวกเราก็ได้มาทัศนศึกษาอยู่ที่ห้องการแผนกจ่าซ่านนอกแผนกห้องการจ่าซ่านของเขตที่19ของซ่านเขตที่9หรือว่าClerk of Court 19 JDC หรือว่า19 JDC Clerk of Court บางเทื่ออาจจะยาวฉะนั้นพวกเขาอาจจะได้ตัดต่อเป็น2ตอนเนาะพวกเขาอาจจะได้ตัดต่อเป็น2ตอนในขณะนี้เรียกว่าตอนนี้ไปพวกเขาจะได้มาทัศนศึกษาและเรียนรู้ถึงเรื่องการเลือกตั้งอันนี้นะทางรีฟอร์จูนและจะมีมาตราเพิ่นจะอธิบายฟังว่าเรื่องการเลือกตั้งท่านประเด็นอะไรเด้ก็เชิญทางรับชมต่อไปเนาะโอเคgo ahead We've reached the last leg of our tour of the clerk's office. In front of me is our most recent voting machine that we require. It's an electronic voting machine. And throughout all of our whole parish, every precinct has one of these voting machines. This is a very important step because if you're a citizen of East Baton Rouge Parish or a citizen of Louisiana, you have the right to vote. With that right to vote, according to where you live, will determine where you go and vote. This machine is a state-of-the-art machine. And on this machine is where individuals can come and cast their ballot. They will simply come on election day. They have to have ID. And once properly ID'd, they can proceed to vote. They will simply enter the curtains, make their selection of choice, and then press the cast vote sign, and their vote will be counted. Every vote counts, no matter whether it's one or whether it's 5,000. Every vote counts. So your vote counts. So if you are a citizen, register to vote. Now, your chief election official for East Baton Rouge Parish is Mr. Doug Welburn, the clerk of court. He is the chief election official. ในขณะนี้ประธานกำลังชมหรือว่ากำลังเบิ่งจากเรื่องการเลือกตั้งอยู่จะเรียกว่าแต่ว่าพัชราบ้านเฮาในเมื่อก่อนมันเฮาว่าฮิปบัตรฮิปปอนบัตรฮิปบัตร
ที่บนบัตรเนาะอยู่ในแต่ละเขตเลือกตั้งกันมันคือเมืองนึงนี่มันมีลายเขตแต่ละเขตนั้นมันห้องว่า precinct นึงเหมือนหน่วยเลือกตั้งนึงเหมือน precinct นึงแล้วแต่ละ precinct นั้นจะอาจจะมีลายหน่วยบัตรที่บัตรเลือกตั้งนี่นะที่ปนบัตรว่าจะที่ปนบัตรหรือว่าvoting machine นี้มีลายหน่วยอันนี้บรรณาธิผู้ใดที่ว่าได้เป็นสัญชาติแล้วนั้นธรรมดาได้ประธานเป็นที่เช่นที่เป็นสัญชาติแล้วนั้นควรจะต้องไปลงทะเบียนเลือกตั้งอะไรต่างๆเรื่องสิทธิ์จะโหวตท่านจะอยู่เขตใดหรือเมืองใดรัฐใดท่านมีสิทธิ์ที่จะลงคะแนนเสียงด้วยตนเอง Well, this concludes our tour of East Baton Rouge Clerk of Court. We hope if you ever come to Louisiana and to Baton Rouge, welcome and come and visit us. Have a great day. No, not yet. I have a question. แต่ละทานเข้าไปจะต้องมาว่าจากตัวนี้นั้นว่าคือบ้านเขาเนี่ยเมื่อก่อนหรือว่าบรรดาบอนประเทศที่ยังพวกท่านเจริญเท่านั้นเนาะเพิ่นใช้เฮ็ดเป็นบักสีเลวแล้วเพิ่นเขียนเป็นเรื่องของฮูบบ่หรือว่าไม้เล็กบ่เลขบ่บอนตัวนั้นอันนี้แล้วมันเข้าไปนี่แล้วมันบีบแม่นเพิ่นไม้พันแล้วว่าห้องนี้มันยังห้องนั้นมันยังห้องนั้นมันยังแต่ใส่ตัวนั้นบีบบ่ซื่อเรื่องของต่างๆกดดูหมอต่างๆตัวนี้น่ะกดดูฉะนั้นมันตัวนี้มักตัวใดแล้วกดจะมักตัวใดจะกดดูพวกนั้นหลังจากอะไรจะกดดูนำแล้วอันนี้มันวิธีเลือกตั้งอันนี้น่ะแม่นมันจักบ่แม่นว่าที่เป็นเฮ็ดไม้หรือเฮ็ดเกียร์แล้วเอาเขียนแล้วเอานัมเบอร์บ่หรือว่าเอาฮูบไปบ่นั้นบ่แม่นอันนี้มันจะจักAbout here, I have a question about. Can you explain to us about electoral voting? Electoral voting? Yeah. Sure. The electoral voting process is a process by which we elect our president, and each state is afforded the electoral vote according to the number of senators and congressmen that we have. If a person wins a state, for example, if Louisiana has 8 electoral votes, and during the presidential running, if they win that state, then those 8 electoral votes will be counted for that candidate. So the electoral vote is really based on the number of senators and congressmen that we have. And based on that, that's the representation Louisiana has, or any other state has, on on our capital. So the electoral process, it is a good one. It has been probably over 100 years old that we've been using the electoral process instead of the popular vote. That one is only for presidential election only, right? Presidential election. ประธานได้ฟังเพื่อนอธิบายแล้วนะครับจะสรุปย่อในหนึ่งวันนั้นเนาะหมายความว่าสำหรับการเลือกตั้งประธานท่านเป็นห้องว่าเป็น electoral voter right no electoral I'm sorry electoral voter หมายความว่าแต่ละรัฐนั้นจะมี electoral voter ท่านอยู่ในแต่ละรัฐและมันก็ขึ้นกับว่าแต่ละรัฐนั้นจะมีผู้แทนอะไรปานใดเป็นต้นว่า senator บ่ how representative right senator president I'm sorry talk about electoral only they count on the senator or senator and the congressman the congressman based on หมายความว่าขึ้นอยู่กับcongress ในเขตวัฒนธรรมต่างๆแล้ววันนี้ one more the last question is now we talk back to about election after we close every precinct in our parish need to bring the report to our clerk of court office right that's correct จังว่าภายหลังที่ว่ามีการเลือกตั้งท่านเรียบร้อยแล้วการลงคะแนนเสียงเรียบร้อยมันขอเพิ่นให้เริ่มตั้งแต่we start from 5 o'clock in the morning right yes มันก็พวกเขาเริ่ม5 โมงเช้าจนถึง7 โมงแลง5 o'clock in the morning to 7 p.m. then we close actually 8 o'clock sorry ตั้งแต่5 โมงเช้าถึง8 โมงแลงหลังจากนั้นแล้วหัวหน้าควบคุมหน่วยเลือกตั้งแต่ละหน่วยนั้นจะต้องเอาคะแนนนั้นมาคะแนนนั้นบ่แม่นว่าอยู่ในเขียนโซนเขียนเอาได้แม่นอยู่ในจัก
ตัวว่าเป็นwe have hard drive storage right Yes, หมายความว่าแม่นตัวนั้นคล้ายๆกับว่ามีเป็น hard drive storage ตัวหนึงเป็นบอลเก็บกับเอกสารตัวหนึงทางกล้องอิเล็กทรอนิกส์เพื่อเอาตัวนั้นส่งเข้ามาหาทางห้องการสร้างผู้ขับเจ้านี้แล้วผู้ขับทางพนักงานเลือกตั้งหน่วยสร้างนี่มันรวบรวมคะแนนอันนี้แล้วก็ส่งให้ทางเซอร์วิสออฟเสียบนแบบเช่นทุกเรื่องเสียบไว้ Yeah. After we finish, we tally, of course, all the votes that have come in, and because this is an electronic machine, we tally them actually electronically, and we also have a result that's on paper as well. So on election night, we'll have the electronics results and the results on paper as well. Have you seen to Secretary of State? Yes, the final numbers and everything are then sent to the Secretary of State. We go to the voting warehouse after, two days after the process, and then to verify the votes as well. Okay. I thought it okay right now. Yeah. โอเคประธานพี่น้องที่เคารพเรื่องอะไรครับโจคิดว่าประธานจะได้สังเกตเห็นเรื่องการเลือกตั้งอยู่ในสหรัฐอเมริกาเนาะอันนี้ก็ประเด็นครับโจพิธีกรลาวทีวีดิฉันข้อเขาบอกเข้าใจมาอย่างประธานผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการของพวกครับโจข้อสบายดี